สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถักกระเป๋าถือมีหูจับแบบนี้เลยเป็นกระเป๋าลูกผสมนะคะเพราะว่าเป็นการถักโครเชต์แล้วก็ใช้อะไหล่กระเป๋าเพื่อตกแต่งค่ะมีสายกระเป๋ามีป้ายแฮนด์เมดฝาปิดกระเป๋าแล้วก็สีเข้ากันนะคะถักด้วยลายง่ายๆแบบนี้มีวิธีการทำอย่างไรไปดูวิธีการทั้งหมดกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้นะคะก็จะมีไหมพรมค่ะวันนี้เราใช้เป็นทีเชิ้ตนะคะหรือว่าไหมถักผ้ายืดค่ะสีจะเน้นให้เข้ากันนะคะก็จะเป็น Coffee Brown หรือว่าน้ำตาลกาแฟค่ะเราเลือกใช้ไหมขนาด100กรัมทั้งหมด4ม้วนนะคะถ้าคลี่ออกมาค่ะจะเห็นว่ามันจะหนาประมาณ2เซนติเมตรค่ะวันนี้เลือกใช้เข็มโครเชต์เบอร์8นะคะหรือว่าขนาด5มิลลิเมตรค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีกรรไกรเข็มที่คันลายแล้วก็จะมีอุปกรณ์ประเภทอะไหล่กระเป๋านะคะเป็นฝาปิดกระเป๋าหนัง PU นะคะมาพร้อมชุดกระดุมแบบนี้หูกระเป๋าค่ะหรือว่าสายกระเป๋านะคะมาเป็นอะไหล่ครบชุดเลยค่ะ สายกระเป๋าแบบโซ่นะคะเอาไว้สะพายข้างค่ะจะถือก็ได้หรือว่าสะพายก็ได้ค่ะประกอบง่ายนะคะแล้วก็จะเอาไว้สะพายหรือว่าเอาไว้ถือก็ได้นะคะได้2แบบเลยเราซื้อแยกมานะคะจะมีห่วงเป็นโซ่แบบนี้ค่ะชุดหนึ่งนะคะก็จะได้2ชิ้นซื้อสีทองค่ะจะได้เข้ากันสุดท้ายค่ะก็คือป้ายแฮนด์เมดสีทองนะคะเอาไว้ตกแต่งให้เข้ากันค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเราทำให้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าไหมที่มีขนาดหนากว่าใหญ่กว่าราคาแพงกว่านะคะเวลาที่ถักแล้วค่ะเขาจะเห็นลายชัดเจนนะคะเทียบกันให้เห็นชัดเจนไปเลยค่ะว่านี่ขนาดถักแค่15หลักนะคะแต่ว่าไซส์เนี่ยมันชัดเจนแล้วก็มีความมีมิติก็คือยิ่งซื้อไหมที่มีราคาสูงกว่าก็จะได้คุณภาพแล้วก็ความแข็งแรงคงทนมากกว่านั่นเองค่ะและนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้ค่ะก็ไปตามหาซื้อกันได้เลยส่วนวิธีการทำนะคะมีวิธีการทำอย่างไรไปดูทั้งหมดกันเลยค่ะวิธีการทำนะคะเราจะแบ่งเป็น3ส่วนค่ะขั้นแรกนะคะเรามาทำฐานกระเป๋ากันก่อนค่ะเริ่มจากการทำบ่วงนะคะเราจะใช้วิธีให้ดูค่ะว่าใครถนัดแบบไหนนะคะอันนี้อย่างแรกก็คือการจับบ่วงลักษณะนี้ค่ะยกตัวอย่างให้ดูประมาณ2แบบนะคะส่วนใครไม่ถนัดค่ะอยากใช้วิธีนี้ก็ทำตามกันได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าใครถนัดแบบไหนก็เลือกใช้ได้เลยนะคะเอาที่ถนัดมือค่ะเมื่อเราได้บ่วงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถักโซ่กันค่ะเราก็เริ่มจากการขึ้นโซ่ค่ะทั้งหมด20หลักค่ะก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ทั้งหมด20หลักแล้วนะคะพลิกดูลายค่ะด้านหน้าด้านหลังจะประมาณนี้ขนาดความกว้างค่ะ ต่อมาค่ะรอบที่1นะคะถ้าจะขึ้นรอบที่1เราจะถักโซ่1ก่อนค่ะและเราจะถัก 2x ในหลักเดียวกันนะคะหรือว่าถัก V นะคะ x นะคะในหลักถัดไปแล้วก็ถัก x หรือว่า Single Crochet นะคะในหลักเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งหมด2รอบในหลักเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะในหลักถัดไปอย่างละ1ค่ะจิ้มให้ดูแบบนี้ จิ้มนะคะเกี่ยวไหมพันแล้วก็รวบคือการถัก X หรือว่า Single Crochet ค่ะก็ถักแบบเดิมค่ะในหลักถัดไปอย่างละ1จิ้มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมได้2ห่วงนะคะพันแล้วก็รวบถัก X ในหลักถัดไปถักไปเรื่อยๆนะคะลายเดิมค่ะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็ถักไปจนหลักสุดท้ายค่ะ ถักมาจนใกล้ถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ
เราก็เช็คดูค่ะ ยังได้อีกหลักหนึ่ง หลักสุดท้ายแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถัก x นะคะอีก2ครั้งนะคะในหลักเดียวกัน x ครั้งที่1ค่ะ และ x ครั้งที่2รวมกับที่เราถักรอบแรกนะคะทั้งหมดจะมี 3x ในหลักเดียวกันค่ะ ไม่งงนะคะ คือตอนแรกเราขึ้นโซ่มารอบแรกนะคะถัก x 2x ในหลักเดียวกัน จากนั้นนะคะก็ถัก x มาอย่างละ1ยาวมาจนหลักสุดท้าย ช่องสุดท้ายถัก 3x ในหลักเดียวกัน เพื่อตีโค้งเขานั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นก็จะถักอย่างละ 1x ไปเรื่อยๆ เก็บปลายไหมด้วยนะคะ จิ้มในหลักถัดไปถัก x ถัก x ด้วยลายเดิมค่ะไปเรื่อยๆ จนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะปิดงานค่ะ เราจะจิ้มนะคะที่โซ่นี้ อันแรกมันจะเป็นโซ่นะคะไม่ใช่นะคะ เราจะจิ้มในหลักเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ close ปิดงานค่ะ ได้รอบที่1เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะรอบที่2นะคะ ถ้าเราจะขึ้นรอบใหม่เราก็ขึ้นโซ่1ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราจะขยายส่วนโค้งนะคะ เราก็จะถัก x นะคะในหลักเดียวกัน2ครั้งค่ะ ก็คือการถัก v นั่นแหละค่ะ หรือการถัก x นะคะใน1หลักเนี่ยถัก x 2ครั้ง เราทำทั้งหมด2รอบค่ะ x ครั้งที่1แล้วก็ x ครั้งที่2ในหลักเดียวกันแบบนี้ค่ะทำ2รอบนะคะ แนะนำมือใหม่นะคะให้ติดที่คันลายไว้ค่ะ ตอนปิดเราจะได้ไม่งงค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก x ในหลักถัดไปอย่างละ1นะคะยาวไปจนถึงตรงบริเวณโค้งๆเลยค่ะ เพื่อไปขยายเขาอีกทีค่ะ ก็ถัก x ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงตรงโค้งๆบริเวณนี้นะคะ พอถึงส่วนโค้งนะคะเดี๋ยวเราจะถัก x นะคะ2ครั้งในหลักเดียวกัน x ครั้งที่1จิ้มหลักเดิมนะคะ x ครั้งที่2หลักถัดไป x ครั้งที่1และ x ครั้งที่2ถัดไปถัก x ครั้งที่1และ x ครั้งที่2ทั้งหมด3รอบแบบนี้ค่ะในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก x อย่างละ1ค่ะถักปกติได้เลยค่ะ ทุกครั้งที่เราถักตรงส่วนโค้งนะคะอย่างละ2หลักเนี่ยเพื่อที่จะขยายให้โค้งเขามีความกว้างนะคะไม่โดนบีบนะคะเวลาถักสูงขึ้นไปนั่นเองค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆจนหลักสุดท้ายได้เลยค่ะ ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเอาที่คันลายออกนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดงานค่ะ วิธีการดูนะคะคือเราจะจิ้ม ถ้าเกิดอันแรกมันจะเป็นที่เราขึ้นโซ่1ค่ะไม่ใช่นะคะเราจะจิ้มหลักถัดไปแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ close ค่ะปิดงานได้เลยแต่ว่าอย่าลืมใส่ที่คันลายไว้นะคะเราจะได้ไม่งงค่ะเพราะว่ารอบที่3เราจะมาเก็บขอบกระเป๋ากันนะคะให้งานมันดูหนาแล้วก็มีมิติแล้วก็แข็งแรงค่ะวิธีการเก็บขอบนะคะก็คือจิ้มนะคะแล้วก็ลอดผ่านแบบนี้ค่ะวิธีการดูนะคะจิ้มคู่แบบนี้เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ลอดค่ะจิ้มในหลักถัดไปดึงไหมลอด
จิ้มในหลักถัดไปเกี่ยวไหมหลอดทำไปเรื่อยๆค่ะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เหมือนถักผมเปียเลยนะคะเห็นชัดด้วยทำมารอบเลยนะคะจนถึงที่ขั้นลายเลยค่ะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดงานแต่ว่าเป็นการเก็บจากด้านในค่ะเอาที่ขั้นลายออกนะคะแล้วก็จิ้มนะคะเข็มจากหลักด้านในเกี่ยวไหมนะคะแบบนี้ลอดขึ้นมาเลยค่ะก็จะเป็นการปิดงานของรอบที่3เก็บขอบมาแล้วก็ปิดนะคะเห็นไหมคะว่าลายเขาจะหนาขึ้นนะคะมีมิติค่ะต่อมาค่ะเราขึ้นส้น1ค่ะให้เราดูให้ดีนะคะให้พลิกแบบนี้ถ้างงนะคะเอาใหม่ตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพลิกมาด้านนี้ค่ะให้สังเกตนะคะว่าอันนี้มันจะอยู่ด้านในเราจะมาทำตัวกระเป๋านะคะแต่ว่าเราจะทำขอบก่อนค่ะเพื่อให้ฐานของเขาแข็งแรงแล้วก็มันจะได้ตั้งได้นะคะรอบที่4เมื่อกี้ขึ้นโซ่ไว้แล้วเนาะนะคะจากนั้นค่ะเราจะถัก X ค่ะในหลักถัดไปแต่ให้ดูให้ดีนะคะวิธีจิ้มก็คือจิ้มคู่แบบนี้ค่ะใส่ที่คันลายไว้มาดูวิธีจิ้มชัดๆกันอีกรอบนะคะนี่ค่ะเราเลือกจิ้มจากหลักตรงนี้แล้วก็มันจะเป็นคู่กันแบบนี้ค่ะควักไหมแล้วก็รวบนะคะหลักถัดไปคู่หน้าคู่หลังให้ได้คู่แบบนี้นะคะเกี่ยวไหมได้2,000แล้วก็รวบค่ะใช้ลายเดิมค่ะคือการถัก X แต่ว่ามันจะอยู่ที่วิธีการจิ้มนะคะจิ้มคู่หน้าหลังแบบนี้พันแล้วก็รวบค่ะลายเขาก็จะประมาณนี้นะคะมันจะเริ่มตั้งขึ้นนะคะชัดเจนเราจะทำแนวสูงเพราะฉะนั้นไหมตรงนี้นะคะอยู่ด้านในให้สังเกตให้ดีนะคะอันนี้คือด้านนอกค่ะมันจะต้องตั้งสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดด้านที่ถูกต้องนะคะจะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะก็จิ้มให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าเราเลือกจิ้มประมาณนี้ค่ะเป็นคู่นะคะคู่หน้าคู่หลังคู่หน้าคู่ในเห็นไหมคะก็ทำแบบนี้ค่ะวนรอบเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายค่ะใครที่ยังงงนะคะก็มาดูซ้ำอีกรอบนะคะจิ้มคู่คู่หน้าคู่ในให้ได้คู่แบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมพันแล้วก็รวบค่ะถัก X นะคะอย่างละ1หลักวนรอบเลยค่ะไปจนถึงหลักสุดท้ายที่มีที่คันลายนะคะเพื่อที่จะโคลสแล้วก็ปิดค่ะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดงานค่ะเราก็เอาที่คันลายออกนะคะจิ้มคู่เกี่ยวไหมแล้วก็ close ค่ะปิดงานได้เลยใส่ที่คันลายไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบกันค่ะก็คือเราถัก X มาได้รอบหนึ่งแล้วก็เก็บขอบค่ะจิ้มหลักถัดไปเก็บขอบจิ้มหลักถัดไปเก็บขอบจิ้มหลักถัดไปเก็บขอบมันจะได้ลายแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะว่ามันจะหนานูนสูงขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เอาให้ดูใกล้ๆนะคะวิธีการจิ้มนะคะแล้วก็ลอดผ่านสำคัญมากค่ะเวลาที่เราทำฐานนะคะเพราะว่าฐานมันต้องแข็งแรงค่ะกระเป๋ามันจะได้ตั้งได้นะคะ ไหมอันนี้นะคะราคาประมาณ40บาทต่อม้วนนะคะมันยังนิ่มอยู่ค่ะเราแนะนำว่าถ้าอยากให้มันแข็งแรงแล้วก็ตั้งได้แบบหนาๆเลยนะคะให้ซื้อไหมแพงๆค่ะมันจะได้สวยแล้วก็แข็งแรงค่ะ
ทำไปจนรอบเลยนะคะจนมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเก็บขอบมาเรื่อยๆเอาที่คลายออกค่ะเราจะ close จากด้านในจิ้มแบบนี้นะคะดึงไหมมาค่ะแล้วก็ดึงลอดปิดงานในรอบที่5นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเตรียมขึ้นรอบถัดไปนะคะขึ้นโซ่1ไว้ก่อนเราชอบขึ้นโซ่ไว้ค่ะจะได้ไม่ลืมแล้วก็มันจะได้ไม่หลุดด้วยนะคะเพราะว่าเราเก็บจากด้านในเมื่อกี้เนาะมาดูลายกันค่ะตอนนี้ลายมันก็จะเริ่มเห็นไหมคะว่ามันตั้งขึ้นหนาขึ้นมีมิตินะคะจากการถัก X แล้วก็เก็บขอบถัก X แล้วก็เก็บขอบค่ะ2รอบนะคะลายชัดเจนนะคะเมื่อกี้ขึ้นโซ่ไว้แล้วเนาะเราจะทำตัวกระเป๋าที่เป็นลายค่ะโดยการถัก X นะคะแต่ว่าวิธีจิ้มดูให้ดีนะคะรอบนี้เราจะถักนะคะ X เหมือนเดิมแต่ว่าการจิ้มนะคะเราจะเลือกจิ้มในหลักในสุดนะคะไม่เป็นคู่แล้วนะคะดูให้ดีนะคะถัก X เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าจิ้มหลักในสุดเลยนะคะเส้นเดียวด้วยนะคะใส่ที่คลายไว้ค่ะเดี๋ยวลืมตอนปิดนะคะจิ้มนะคะหลักด้านในเราเอามาเทียบให้ดูนะคะว่าการจิ้มหลักด้านในแบบนี้นะคะมันจะได้งานที่หนากว่าค่ะถ้าเทียบกับด้านบนนะคะมันก็จะได้มิติที่ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ก็ถัก X นะคะโดยการจิ้มด้านในไปเรื่อยๆจนครบรอบค่ะตอนนี้ถักมาจนหลักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดงานค่ะเอาที่คลายออกจิ้มคู่นะคะแล้วก็รวบค่ะจบรอบที่6นะคะ หน้าตาของลายค่ะก็มีฐาน2ชั้นนะคะแล้วก็มีถัก X ไว้เตรียมขึ้นลายค่ะรอบที่7นะคะเดี๋ยวเราจะถักขึ้นโซ่1ไว้ก่อนค่ะจากนั้นค่ะขึ้นลายนะคะเราจะถักขอบด้านในค่ะจิ้มแล้วก็ถัก X ค่ะเพื่อความไม่งงนะคะเมื่อกี้ถักจากด้านในแล้วเดี๋ยวเราจะมาถักเซนเตอร์แล้วก็จะถักด้านในแล้วก็จิ้มเซนเตอร์ขอบด้านในจิ้มเซนเตอร์แบบนี้ค่ะแต่ถ้าใครงงนะคะเดี๋ยวลองค่อยๆดูตามกันไปค่ะเมื่อกี้จิ้มนะคะโซ่ด้านในไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาจิ้มตรงกลางใช้แพทเทิร์นเดิมค่ะในการถัก X นะคะแต่ว่าจิ้มในหลักด้านใน1เส้นแบบนี้ค่ะต่อมาก็จะต้องมาตรงเซนเตอร์นะคะจิ้มลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะลายเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเริ่มเห็นลายนะคะสลับกันถ้างงดูใหม่ค่ะจิ้มด้านใน1เส้นถัก X นะคะสลับมาจิ้มตรงกลางเซนเตอร์1x สลับไปจิ้มนะคะหลักเส้นใน1นะคะถัก x สลับมาจิ้มเซนเตอร์แบบนี้ค่ะเห็นลายนะคะเริ่มเห็นลายสลับกันแบบนี้ค่ะถ้ายังงงนะคะมันจะมีคู่ใช่ไหมคะให้เราเลือกจิ้มด้านใน1เส้นค่ะแล้วก็มาจิ้มตรงกลางเซนเตอร์สลับจิ้มเส้นใน1เส้น
สลับจิ้มตรงกลางเซนเตอร์ค่ะกลัวงงนะคะก็เลยใส่ที่คันลายค่ะแต่จริงๆถ้าเกิดทำไปเราจะเริ่มชินนะคะแต่มือใหม่จะใส่ไว้ป้องกันการงงก็ได้ก็ทำไปจนครบรอบค่ะไปจนปิดงานนะคะตอนนี้ก็ถักมาใกล้จะปิดงานแล้วนะคะเราก็เช็คค่ะมันยังมีให้จิ้มนะคะเราก็ถัก X ค่ะหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะปิดงานค่ะเราก็ถอดที่คันลายออกก่อนนะจ๊ะจิ้มในหลักที่คันลายเมื่อกี้ค่ะแล้วก็ close ค่ะปิดงานได้รอบที่7แล้วนะคะได้ลาย1ชั้นด้วยนะคะเริ่มเห็นลายแล้วขึ้นส้น1ค่ะถักรอบที่8ถักเหมือนเดิมค่ะแต่รอบนี้จะเห็นชัดขึ้นก็เริ่มด้วยการจิ้มนะคะในเส้นใน1เส้นนะคะด้วยการถัก X แล้วก็ถัก X โดยการจิ้มสลับไปที่เซนเตอร์เหมือนเดิมค่ะเริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะรอบนี้มันจะไม่ยากค่ะเพราะว่าเราจะถักเหมือนเดิมแต่ใส่ที่คลายไว้นะคะตอนปิดจะได้ไม่งงค่ะมาดูอีกรอบให้ชัดนะคะจิ้มด้านในสลับมาจิ้มเซนเตอร์ด้านนอกถัก X ดูลายค่ะมันจะสูงขึ้นเห็นลายชัดเจนเลยนะคะถ้าถักผิดก็จะรู้เลยค่ะว่าผิดช่องนะคะ X ด้านใน X ด้านนอกตรงเซนเตอร์ X ด้านใน X ด้านนอกตรงเซนเตอร์ถ้าถักถูกนะคะลายเขาก็จะเรียงสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเหมือนผมเปียเลยนะคะเราจะถักรอบไปเลยค่ะจนมาหลักสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะก็ถักให้ดูนะคะเผื่อใครงงว่าตอนท้ายมันจะปิดตรงไหนกันแน่นะคะก็ถักมาเรื่อยๆค่ะเซนเตอร์เราเช็คงานไปด้วยค่ะเหลืออีก1ช่องเราก็ถัก X นะคะแล้วหลักสุดท้ายเอาที่คันลายออกค่ะแล้วก็ close จบรอบที่8ค่ะ แพทเทิร์นก็จะวนกันไปแบบนี้ค่ะรอบที่9ขึ้นส้น1ไว้ถัก X นะคะด้านใน1สลับมาถัก X ตรงเซนเตอร์1ค่ะเราก็จะทำวนกันไปแบบนี้นะคะให้ได้ลายเดิมเรียงตัวขึ้นไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะทรงที่ได้นะคะก็จะเป็นทรงตั้งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้นะคะไหมหมดนะคะ1ม้วน100 กรัมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเรามาต่อไหมนะคะวิธีต่อไหมนะคะก็พันไว้ที่มือค่ะเราเช็คนะคะว่าเมื่อกี้เราทำถึงตรงไหนนะคะอันนี้เป็นเส้นในค่ะก็ถักปกติค่ะนี่นะคะถัก X แล้วก็ถักต่อค่ะโดยการจิ้มตรงเซนเตอร์เกี่ยวไหมถัก X ต่อไปเรื่อยๆค่ะจิ้มด้านในสลับมาจิ้มตรงเซนเตอร์โดยการถัก X อย่างละ1ไปเรื่อยๆนะคะเหมือนเดิมค่ะแพทเทิร์นเดิมค่ะปลายไหมนะคะเราก็ใช้เข็มค่ะแล้วก็มาเก็บงานให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้ามันสูงขึ้นเราจะเข้ามาเก็บงานยากค่ะเพราะว่ากระเป๋ามันแคบนะคะเราไม่ได้ถักกว้างก็ค่อยๆใช้เข็มนะคะเก็บปลายไหมทั้งหมดนะคะอันไหนเป็นส่วนเกินก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะแล้วก็ตกแต่งเก็บให้หมดเลยค่ะด้านใน เสร็จแล้วนะคะเราดูแล้วว่าเราได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขอบกระเป๋าส่วนบนกันค่ะเริ่มจากการทำขอบกันก่อนนะคะเก็บขอบเดี๋ยวเราก็ขึ้นส้น1ไว้ค่ะ
แล้วก็จิ้มนะคะ เก็บขอบ หลักถัดไปจิ้มเกี่ยวไหมลอดเก็บขอบทำเหมือนเดิมค่ะลายมันก็จะเป็นลายคล้ายๆด้านล่างจำได้ไหมคะเก็บขอบนะคะให้ครบรอบเลยค่ะวนมาจนถึงตอนปิดเลยเหมือนเดิมค่ะทำรอบเลยนะคะก็เก็บขอบมาจนหลักสุดท้ายนะคะเราจะปิดงานจากด้านในค่ะเราก็จิ้มนะคะแล้วก็ดึงไหมออกมาก็ได้ค่ะเอาที่เราสะดวกนะคะแล้วก็ดึงลอดเก็บทั้งหมดค่ะทำแต่งขอบรอบที่สองนะคะขึ้นส้นหนึ่งไว้ก่อนค่ะรอบนี้เราก็จะถัก X ค่ะอย่างละหนึ่งนะคะแต่จะเป็นการจิ้มจากด้านในค่ะเป็นเส้นคู่นะคะจำได้ไหมคะที่เราบอกว่าวิธีการจิ้มนะคะมันจะทำให้เห็นความนูนความมีมิตินะคะต่างกันอันนี้เราเลือกที่จะจิ้มคู่นะคะเราไม่ต้องการให้มันนูนมากนั่นเองค่ะแพทเทิร์นถัก X นะคะแต่ว่าเป็นการจิ้มคู่กล้องมองไม่ชัดเดี๋ยวปรับนิดนึงค่ะเลือกจิ้มคู่แล้วก็ถัก X ค่ะจิ้มเป็นคู่ถัก X ลายเดิมค่ะไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นถักวนไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะก็คือเราถัก X มานะคะจนหลักสุดท้ายแล้วก็ปิดงานค่ะจากนั้นค่ะเราถักรอบที่3นะคะโดยการขึ้นส้น1แล้วก็ถัก X เหมือนเดิมนี่ค่ะก็คือถัก X 2รอบนั่นเองค่ะสรุปนะคะเราถักจนได้ความยาวที่ต้องการค่ะแล้วก็เก็บขอบกระเป๋าแล้วก็ถัก X ขึ้นมานะคะเป็นลายมาตรฐาน2รอบค่ะปิดงานนะคะเห็นไหมคะพอเราได้ความสูงของขอบกระเป๋าที่ต้องการเราก็เก็บขอบงานให้มันหนาแล้วก็แข็งแรงคล้ายๆกับข้างล่างเห็นไหมคะถักไปจนหลักสุดท้ายเลยตอนนี้ขอบกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราได้ความสูงความยาวอะไรที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะปิดงานได้เลยค่ะโดยการ close จากด้านในนะคะดึงขึ้นไปเลยค่ะมันจะได้ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำด้านนอกนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่ปิดดึงเชือกนะคะดึงไหมให้ยาวนิดนึงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เก็บงานตรงนี้ค่ะตัดไหมแล้วก็เรามาเก็บงานกันค่ะเราก็ใช้เข็มนะคะในการเก็บปลายไหมโดยการซ่อนไหมเข้าด้านในค่ะให้มั่นใจว่าตรงปลายที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะคะเขาจะไม่หลุดรุ่ยจากนั้นก็เก็บซ่อนปลายที่เหลือได้เลยค่ะ ค่อยๆซ่อนปลายไหมไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ด้านในค่ะที่ไหมเขาอาจจะมีการต่อมานะคะ เราถักไปนะคะ ถ้าเกิดมันมีแบบนี้เราก็ตัดได้นะคะแต่ที่จริงแนะนำให้แกะแล้วก็ต่อปลายไหมโดยการถักดีกว่าค่ะ เพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดมันหลุดค่ะ แบบนี้เสี่ยงหลุดเหมือนกันนะคะเอาจริงๆ
และนี่ก็คือตัวกระเป๋านะคะลายที่ได้นะคะมีฐานด้านล่างลายนะคะแล้วก็เก็บขอบมาวัดกันค่ะความกว้างนะคะประมาณ21เซนติเมตรส่วนความสูงค่ะประมาณ24ค่ะรวมขอบแล้วนะคะ24เซนติเมตรค่ะส่วนสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเรามาทำพวกตกแต่งอะไหล่กระเป๋าฝากระเป๋าสายกระเป๋าแล้วก็ป้ายแฮนด์เมดนะคะเราก็เริ่มจากการติดฝากระเป๋ากันก่อนค่ะเราสั่งมานะคะก็จะเป็นชุดแบบนี้ค่ะมีฝาแล้วก็มีกระดุมสำหรับปิดนะคะเขาก็จะมีรูแบบนี้ให้เย็บค่ะเราก็หาได้นะคะสีที่มันแมทกับสีของฝากระเป๋าแล้วก็ตัวกระเป๋าค่ะมันจะได้ซ่อนได้ลองเอามาทาบดูนะคะแล้วก็เย็บได้เลยค่ะ มันมีรูให้แล้วนะคะแล้วก็ขนาดเข็มมันเล็กค่ะเราก็เลยใช้เป็นเข็มตัวเล็กแต่เรารู้สึกว่ามันทุลักทุเลนะคะเราก็เลยติดที่ขั้นลายค่ะแล้วก็เย็บตอนนี้ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาที่ขั้นลายออกค่ะได้ฝากระเป๋าส่วนบนแล้วนะคะเอาลองทาบดูค่ะว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งไหนเสร็จแล้วก็เอาตัวด้านล่างค่ะ เอามาทาบดูตำแหน่งนะคะเรารู้สึกเราไม่แน่ใจว่ามันแกะได้ไหมนะคะรู้สึกแกะยากค่ะก็เลยเย็บดีกว่านะคะเพราะว่าไหนๆก็ต้องเย็บแล้วก็ลองทาบดูค่ะว่าตำแหน่งมันโอเคแล้วหรือยังนะคะถ้าได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วค่ะเราก็เย็บให้มันติดกับตัวกระเป๋าได้เลยค่ะก็ค่อยๆเย็บตามรูของเขานั่นแหละค่ะ ได้แล้วนะคะทั้งส่วนบนส่วนล่างลองติดดูแล้วนะคะโอเคแล้วได้ฝากระเป๋าเรียบร้อยต่อมาจะมาทำสายกระเป๋าค่ะส่วนที่เราสั่งมานะคะก็จะมีห่วงค่ะเป็นโซ่แบบนี้นะคะจริงๆมันจะมีหลายแบบค่ะแบบกลมแบบห่วงโซ่อะไรแบบนี้ค่ะมีหลายสีด้วยเราก็เลือกได้เลยจากนั้นก็เอาสายโซ่ค่ะติดง่ายค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นที่คล้องแบบนี้นะคะมาเอาไว้ ระหว่างห่วงโซ่กับที่คล้องอยู่แล้วค่ะใส่ง่ายนะคะการมีห่วงโซ่ไว้ก่อนมันจะทำให้กระเป๋าไม่เสียทรงค่ะแล้วก็ติดง่ายด้วยมาต่อกันที่หูกระเป๋านะคะเราก็สั่งมาเป็นชุดแบบนี้เลยค่ะเขาก็จะให้ตัวหมุดแบบนี้นะคะเอามาเนี่ยค่ะเชื่อมต่อกันนะคะเรารู้สึกว่ามันสวยเพราะว่าหูกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะเป็นของที่ใช้ประโยชน์แล้วก็ของตกแต่งที่มันเข้ากันมากๆนะคะ เมื่อเราทาบตำแหน่งที่มันโอเคแล้วนะคะก็เอาหมุดมานะคะจิ้มลงไปในรูรู้สึกว่าใส่ด้านในง่ายกว่าค่ะก็เลยใส่จากด้านในนะคะให้หมุดโผล่ขึ้นมานะคะแล้วก็ปิดค่ะนี่ค่ะก็ทำให้ครบนะคะด้านบนด้านล่างนี่ค่ะเอาหมุดมาติดนะคะใส่ง่ายมากๆค่ะแต่ว่าสวยราคาก็ไม่แพงค่ะทำให้ครบนะคะทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะมันจะต้องมี2ฝั่งแบบนี้เขาก็ให้มาเป็นคู่อยู่แล้วค่ะเกือบครบแล้วนะเหลือสุดท้ายค่ะเรามาตกแต่งกันด้วยป้ายแฮนด์เมดแบบนี้ค่ะกระเป๋าเริ่มมีมูลค่านะคะเมื่อมันมีป้ายแฮนด์เมดนี้ขึ้นมาค่ะ หาตำแหน่งวางให้เขานะคะว่าวางตรงไหนดีนะคะรู้สึกว่าอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะสวยกว่าพอได้ตำแหน่งแล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้อะไหล่ของเขานะคะมาใส่ประกอบด้านในค่ะเราทำคลิปแยกไว้ให้ดูนะคะจะได้เห็นชัดๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็ติดอะไหล่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งฝากระเป๋าหูกระเป๋าโซ่นะคะแล้วก็ป้ายแฮนด์เมดค่ะด้านในนะคะก็ใส่ของได้เยอะจุใจนะคะเวลามาดูรายละเอียดของงานค่ะรู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ถูกใจมากๆนะคะมันเป็นความ mix and match ที่ลงตัวมากๆค่ะทั้งตัวกระเป๋างานถักแล้วก็อะไหล่ที่เข้าธีมกันนะคะ
ฐานกระเป๋าลายนะคะที่เรียบง่ายแต่ว่าสวยค่ะการใช้งานนะคะก็สามารถหิ้วถือแบบนี้นะคะหรือว่าจะใช้สายสะพายโซ่ก็ได้เหมือนกันค่ะเอามาเทียบค่ะคลิปก่อนหน้าเราก็ถักกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะไซส์ก็จะประมาณนี้หวังว่าจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ